เอามาถ่ายเซลฟี่กันมาจะยืนให้ลุงจักรถ่ายให้เขาอยู่ตรงนู้นป้าหันมาอะไรคะป้าหันมาแล้วถ่ายให้ไม่ต้องหรอกเข้าคอนเซ็ปต์นี่สงครามเฟสติวัลเขาจะเห็นประตูเขารองเท้ามันลื่นเสียดเดินไม่หลังของเขาที่เนี่ยมันต้องระวังมันลื่นแล้วของเขาไม่พูดกับเขาแต่ละจะได้ไม่ดื้อเหรอไม่ต้องระวังมันจะพื้นมันเรียบนี่น้องมีเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยเดินค่อยเดินพี่นุ๊กก็ได้พี่เขาบอกเขาให้กำลังใจเขาบอกค่อยเดินโลกุดของมันเอาอะไรวะเนี่ยเอาเขาแตะมันจะเขาแตะต้องเข้าไปไม่ได้เอามาโอเคเฮ็ดตอนลงก็ไม่ไหวนะใช่ไหมที่นี้ไปยังไม่ไปดีนะเนี่ยไม่หรอกรองเท้าแตะไงเขาไม่อยากเดินแต่มันจะเป็นทางสลับกับทางล่างจะพูดใส่รามมันเดินยากตรงที่มันเป็นดินแต่
เคยขึ้นไปแล้วมาก่อนหินก้อนใหญ่มากไม่สวนต้นไม้นั่นน่ะข้างใช่เราหลบให้พี่ๆเขาเดินไปก่อนเราหลบให้พี่ๆเขาเดินไปก่อนเราหลบให้พี่ๆเดินก่อนไปต่อเดี๋ยวไปเดินตามเขาไป หนูเก่งมากดูหินแล้วค่อยๆเดินตรงที่เราเดินง่ายเลยไม่เอาโดดหน้าที่มันกระโดดมันลื่นมันลื่นหินกลมๆลื่นหินกลมๆลื่นครับจำไม่ได้แล้วนะคราวที่แล้วเนี่ยพาถึงมาได้แค่ไหนเฮ้ยไกลกว่านี้ใช่ไกลกว่านี้ค่อยๆเดินขึ้นได้เดินขึ้นได้เรื่อยๆเดินขึ้นไปเหนื่อยยังเหนื่อยไหมไปน้องเก่งมากเดินไปเรื่อยๆเดินได้ระวังวิ่งต้องวิ่งหยุดก่อนเดี๋ยวลมแล้วเจ็บเลยหลิวเอาเดินมาก่อนรอก่อนน้ำ
พ่อคิดถูกนะที่เชื่อขึ้นนมโปกนะ ที่จะได้อ๋อตรงนี้ที่พยายามที่แบบ มาเรียนตรงนี้นะทำไมถึงก่อน Amazing Patrol ค่ะ กับเพื่อนครับ โซ่ จะต้องเดินขึ้นออกจาก continue 200 เมตรได้ แม่ก็มีปากถ้ำนะปากถ้ำลมเย็นนะ ความหวังของประเทศ เชื่ออะไรนั่นหรอขึ้นเลยเหรอให้ยืนตาเก็บ
visto? Esto es limestone. This is a lot of pressure from the ocean. They fall down. Thing. Okay. It was a thing. The prehistoric age. Like Stone Age. You think so? I don't think so. Oh, I see a gigantic tree.
เนี่ยนะโยเนี่ยเพราะว่าต้องเรื่องต้องเขาต้องถ่ายที่นี่นะเรื่องช่วยละครเนี่ยที่ทำมาแล้ว เห็นไหม Bye. Have a nice day. Thank you too.เรื่องนั้นหมอแตกหมดเรียบร้อยเลยไม่รู้ว่าฟาดอะไรบ้างต้องเลยไอ้สองเจ้าหน้าที่ของผมอ่ะเจ้าหน้าที่ผมคนนี้คือมันเดินขึ้นรถเองมาทำมาขึ้นรถเองเราคิดว่ามันไม่น่าเสียแต่มันจะบอกไว้หลายทีถ้าผมเป็นอะไรไปบอกเป็นผู้ฟังมันไม่เป็นอะไรที่ผมคือที่พูดมันบอกเป็น
โดดทะเลกัน นี่มาบนนี้นี่เหนื่อยไหมครับถามเหนื่อยไหมครับถามที่ร้านเหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยเหนื่อยสิร้านเหนื่อยนะอาหมิงยืนถ่ายรูปแล้วยืนปล่อยไม้เรียกไม้ถ่ายรูปนี่ไงยืนถ่ายรูปเฉยๆยืนถ่ายรูปเฉย โชคเลยอย่าลากเยอะเดี๋ยวมันเข้ารองเท้ามันเดินไม่ได้แล้วถ่ายใหม่นิ้ว มาถ่ายรูปดิขากลับขึ้นด้วยนะไม่ให้ปลาอุ้มให้ปลาอุ้ม
fun. Wow.